สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียน expression หนึ่งด้วยกันซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ if something happens to blah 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 meaning there's a really few chance that it can happen but if it does happen blah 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 มาดูตัวอย่างกันนะคะถ้าเกิดหนูไม่เข้าใจขึ้นมาหนูขอถามครูได้ไหมคะ If I happen to not understand can I ask you teacher นี่ก็คืออาจจะมีประมาณ 5% หรือว่า 10% ที่จะไม่เข้าใจแต่ว่าคิดว่าจะเข้าใจคิดว่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจขอถามครูได้ไหมคะมีโอกาสน้อยมากที่จะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจจริงๆหนูจะถามครูนะคะนี่คือความหมายของประโยคนี้ถ้าเราตัดคำว่าเกิดและขึ้นมาความหมายก็จะเปลี่ยนก็คือถ้าหนูไม่เข้าใจขอถามครูได้ไหมคะความหมายก็คือ if I don't understand can I ask you จะไม่เหมือนกับ if I happen to not understand can I ask you จะไม่มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีโอกาสน้อยที่จะไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างกันอีกนะคะถ้าเธออ้วกแตกขึ้นมาฉันจะไม่ช่วยนะ If you happen to throw up I'm not gonna help you There's a really few chance that you're gonna throw up but I'm not gonna help you ตัวอย่างถัดไปถ้าเกิดรถชนขึ้นมาจ่ายค่าซ่อมเองนะ If the car happens to crash you will pay the bill you will pay the repair fee ตัวอย่างถัดไปถ้าเธอเกิดท้องขึ้นมาอย่าโทษฉันนะ If you happen to get pregnant don't blame me there's a few chance that you will get pregnant but then if you really get pregnant don't blame me ตัวอย่างสุดท้ายนะคะตัวอย่างนี้จะยาวนิดหนึ่งสมมุติว่าเพื่อนคุณเลี้ยงปลาทองแล้วก็ปลาทองชอบกินอาหารใช่ไหมแล้วเพื่อนของคุณให้อาหารปลาเยอะเกินคุณบอกว่าอุ้ยปลาตายนะระวังปลาตายนะแล้วเพื่อนไม่เชื่อเพื่อนให้อาหารเยอะแล้วคุณบอกว่าถ้าปลาท้องแตกตายขึ้นมาอย่าบอกว่าฉันไม่เตือนนะ If the fish happens to eat too much and the stomach explode and die then don't say that I didn't warn you it might not die maybe it will survive but if it happens to die then it's your fault don't say that I didn't warn you ถ้ามีใครอยากจะฝึกเพิ่มเติมเราก็ดูตัวอย่างอีกหรือว่ามีใครอยากฟังคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็เข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะวางลิงก์ไว้ใน description แล้วก็เจอกันใน Patreon นะคะขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย